ถึงโรงงานโคด้าฝรั่งเศสแล้วว้าวตอนนี้ห้องต่อไปน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับดูสิทุกคนมันโหดร้ายอะไรขนาดนี้เนี่ยกล้องชัดมากนะครับเห็นถึงลำไส้เลยไหมเนี่ยเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์สกินแคร์ระดับโลกมากมายเนี่ยจริงๆแล้วมาจากทีมนักวิทยาศาสตร์เล็กๆจากบริษัทที่คนทั่วไปเนี่ยไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ำแต่มั่นใจได้เลยว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยอยู่บนใบหน้าของคุณมาแล้วหลายครั้งจนนับไม่ถ้วนวันนี้เนี่ยอิงได้รับเกียรติในฐานะเจ้าของแบรนด์อิงกุเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกเลยนะครับที่ได้มาโรงงานโครด้าที่ฝรั่งเศสเป็นโรงงานผลิตสารสกัดสกินแคร์ที่ใหญ่เก่าแก่และเก่งที่สุดในโลกบ้านเกิดของส่วนผสมระดับรางวัลโนเบลเลยทีเดียวด้วยความที่อิงได้ร่วมพัฒนาสูตรแล้วก็ใช้สารของโครด้ามาหลายตัวในงานอิงกุเนี่ยวันนี้ทางโรงงานเลยเปิดประตูให้อิงได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็เก็บภาพที่เป็นความลับหาดูได้ยากนะครับมาฝากเพื่อนๆทุกคนวันนี้เนี่ยได้รับการต้อนรับโดยคุณริชาร์ดนะครับหัวหน้า Global Research and Development ของโครด้าเขาทำงานที่นี่มา18 ปีแล้วทุกคนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งมาเยี่ยมออฟฟิศอิงที่กรุงเทพเองนะครับวันนี้เนี่ยอิงเลยอยากมาหาเขาที่ออฟฟิศของเขาที่ฝรั่งเศสบ้างเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาที่ตรงแลบอยู่นะครับห้องแรกของเรานะครับก็คือห้อง Microorganism Cell Culture นะครับในห้องแลบเนี่ยน่าประทับใจมากเลยคือทุกคนเขาพยายามที่จะหาพวกโมเลกุลต่างๆเชื้อแบคทีเรียยีสต์ฟังกายต่างๆนะครับที่มันอยู่ในสถานที่ของโลกที่มันแบบทรหดทรจิตทรใจทุกคนอย่างเช่นภูเขาไฟบ่อน้ำพุร้อนทะเลน้ำลึกขั้วโลกเหนือนะครับเขาตั้งคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยโมเลกุลพวกนี้มันอยู่ในสถานที่พวกนั้นได้ยังไงนะครับมันมีกลไกการทำงานเพื่อ survive ยังไงเขาก็เลยเอามาวิจัยต่อในห้องแลบนี้แหละแล้วก็พยายามที่จะเอามาใส่ในสกินแคร์นะครับเพื่อช่วยปัญหาต่างๆทุกคนอิงยิ่งฟังแล้วอิงยิ่งประทับใจอะแบบเฮ้ยวิทยาศาสตร์มันมาไกลขนาดนี้แล้วเหรอหลายๆคนที่ฟังช่องอิงเป็นประจำเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า sustainability เป็นหัวข้อที่อิง passionate มากๆเลยนะครับแล้วอิงก็พยายามที่จะพูดตลอดเลยว่าเฮ้ยการสกัดสารสกัดตัวหนึ่งมามันใช้ทรัพยากรเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าวิทยาศาสตร์มันมาไกลถึงขั้นที่ว่าเดี๋ยวนี้เราแค่เอาพืชตัวเล็กๆมานะครับแล้วเราก็มาเพาะเซลล์ของมันทำเป็น stem cell culture นะครับแล้วเราก็ใช้สิ่งนั้นอะ duplicate สร้างสารสกัดขึ้นมาได้มากมายนะครับโดยที่ไม่ต้องทำการเกษตรเลยนะครับเจ๋งมากๆเลยที่เห็นอยู่นี้เนี่ยคือ callus นะครับมันก็คือเซลล์พื้นฐานของพืชทุกๆเซลล์ในจานนี้เนี่ยสามารถพัฒนาเนื้อเยื่อไปเป็นพืชเต็มๆ1ต้นได้เลยอันนี้เนี่ยเป็น callus ของพืชตัวหนึ่งนะครับที่ทางทีมบอกว่าเพาะมาสกัดใส่ใน skin care ตั้งแต่ปี 1986 แล้วโดยที่ไม่ได้ต้องเด็ดพืชจากธรรมชาติเพิ่มอีกเลยแม้แต่ต้นเดียวลองคิดดูนะครับว่าการทำสิ่งนี้เนี่ยมันสามารถช่วยลดพลังงานน้ำที่ดินแล้วก็คาร์บอนในการทำการเกษตรพืชตัวนี้ไปมหาศาลแค่ไหนเป็นวิธีการสกัดสารที่ยั่งยืนต่อโลกมากๆเลยนะครับซึ่งใน lab นี้เนี่ยทางโครด้าเขาก็ยังทำอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือส่งพืชให้กับ Doomsday Vault ต่างๆหรือว่าตู้เซฟเก็บรักษาพืชพันธุ์ของโลกเพื่อวันสิ้นโลกนั่นเองอย่างเช่นที่ Svalbard นอร์เวย์นะครับเป็นอุโมงค์ขนาดยักษ์ที่เก็บรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชหลายล้านชนิดเลยถูกสร้างเข้าไปในเกาะน้ำแข็งกลางขั้วโลกเหนือนะครับอย่างกับฐานทัพผู้ร้ายในหนังเจมส์บอนด์แน่เพื่อให้ทนต่อภัยพิบัติทั้งหมดเผื่อวันสิ้นโลกเนี่ยมนุษยชาติที่เหลืออยู่จะได้มีอาหารกินถามว่าทำไมเราถึงต้องวิจัยแล้วก็เก็บรักษาพืชพวกนี้ให้ดีด้วยหมาม่าก็มีปลากระป๋องก็อยู่ได้นานนะไปไม่เก็บของพวกนี้แทนล่ะคุณริชาร์ดเพราะรู้หรือไม่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมนุษย์ปลูกพืชสายพันธุ์น้อยลงมากๆเลยใน50 ปีที่ผ่านมาเองนะครับสายพันธุ์ข้าวที่จีนปลูกเองเนี่ยลดลง 90% เลยทำให้ข้าวสายพันธุ์มากมายเลยเนี่ยได้สูญพันธุ์ไปซึ่งถ้าเกิดลองนึกดูเนี่ยบางตัวอาจจะนำมาวิจัยต่อเพื่อให้ทนต่อน้ำท่วมแล้วก็อุณหภูมิที่สูงขึ้นจากโลกร้อนก็ได้นึกถึงฉากจาก Interstellar เลยนะครับที่มนุษย์เนี่ยไม่มีอาหารจะกินเพราะว่าพืชผักทนต่อความแห้งแล้งของโลกในอนาคตไม่ได้สิ่งนี้เลยอาจจะเป็นกุญแจสู่การปลูกอาหารในยุคใหม่ที่เราไม่ควรปล่อยให้สาบสูญไป
โอเคครับตอนนี้ห้องต่อไปน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับเป็นห้องเพปไทด์นะครับซีเดอร์มาเนี่ยเป็นบริษัทแรกที่คิดค้นเพปไทด์ที่ใช้ในสกินแคร์เลยนะครับชื่อว่า Matrixel นั่นเองนะครับเครื่องนี้นะครับเรียกว่า Peptide Synthesizer นะครับเป็นเครื่องที่เขาใช้ผลิตตัว Matrixel นะครับมันซับซ้อนมากๆเลยทุกคนซึ่งนักวิจัยเจ้าของส่วนผสมนี้เนี่ยได้รางวัลโนเบลไปเรียบร้อยนะครับเอาละทุกคนห้องนี้นะครับก็คือห้องที่น่ากลัวมากๆสำหรับอิงเพราะว่าเป็นห้องที่คุณริชาร์ดเขาเอาตัววิตามิน A ของเราเนี่ยมาคอยทดสอบค่าสารสำคัญแล้วก็ค่าความคงทนนะครับตัวอย่างล่าสุดที่เราส่งมาให้เขาเนี่ยกำลังอยู่บนเครื่องบินกำลังมาที่ห้องแลบห้องนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวอิงจะมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีนึงละกันนะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่จะบอกว่าในตัววิตามิน A เซรั่มของเราเนี่ยมันมีค่าสารสำคัญวิตามิน A อยู่ในนั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีความคงทนมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้อง Lab In Vitro นะครับ เพื่อนๆที่ดูช่องนี้เป็นประจำเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้ดีนะครับ In Vitro เนี่ยก็คือการทดสอบส่วนผสมบนจานเพาะเชื้อนั่นเองนะครับ ซึ่งในห้อง Lab นี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีเยอะมากๆเลยนะครับ สามารถวิจัยได้หลายแบบมากเลย Barrier Integrity Moisture นะครับแบบช่วยลดการอักเสบได้ไหมนะครับนี่อันนี้เกี่ยวกับพวกเม็ดสีนะครับสามารถช่วยลดตัวการผลิตเม็ดสีเมลานินได้ไหมผ่านกลไกไหนนะครับพวกนี้คือสามารถทดสอบได้หมดเลยใน lab นี้นะครับนี่นะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้คือรูปที่เขาจะได้มานะครับเวลาที่เขาทดลองแบบ in vitro นะครับอันนี้ก็จะเป็นการสาธิตให้เห็นว่าสารตัวนี้มันก็อาจจะกระตุ้นคอลลาเจนได้อาจจะกระตุ้นอีลาสตินต่างๆได้นะครับซึ่งการทดสอบแบบ in vitro เนี่ยก็เป็นการทดสอบแค่เบื้องต้นเท่านั้นก่อนนะครับถ้าเกิดจะแบบไปอีกขั้นหนึ่งที่มันแบบใช้เงินทุนเยอะขึ้นอีกแล้วก็น่าเชื่อถือขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็นการวิจัยแบบ in vivo หรือว่าบนผิวมนุษย์จริงไปเลยนะครับโอเคครับห้องนี้น่าจะเป็นห้องโปรดของอิงเลยนะครับเป็นห้อง in vivo หรือว่าทดลองบนผิวมนุษย์จริงนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยก็คือด่านสุดท้ายของการคิดค้นส่วนผสมแล้วนะครับถึงส่วนผสมตัวหนึ่งเนี่ยจะมี in vitro ดีมากๆเลยผลจาก lab นู่นนี่นั่นที่เราดูมาเมื่อกี้ออกมาดีหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลองใช้บนผิวมนุษย์จริงในห้องนี้แล้วรูปออกมาไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยเนี่ยก็คือโปรเจกต์นั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ล้มเหลวนะครับเพราะฉะนั้นห้องนี้ถึงเป็นห้องที่เป็นด่านบอสเลยละกันของบริษัทที่นี่นะครับจะบอกว่าโรงงานส่วนใหญ่ขายสารที่มีแค่งานวิจัยแบบ in vitro เท่านั้นเองแต่อย่างที่ทุกคนที่ดูช่องนี้เป็นประจำรู้ดีอยู่แล้วนะครับผลของ in vitro เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นความจริงเมื่อทดลองบนผิวมนุษย์จริงก็ได้เหตุผลที่อิงชอบสารสกัดจากโรงงานนี้มากที่สุดเนี่ยก็เพราะว่าเขาทำ in vivo ส่วนผสมทุกตัวนะครับและทำแบบละเอียดและเป็นกลางมากมีเครื่องมากมายเลยนะครับอิงไม่กล้าลองเองเลยให้ป๊ากับอาม่าลองแทนนะครับเพราะว่ากลัวเห็นผิวตัวเองแล้วเสียเซลฟ์ดูสิทุกคนมันโหดร้ายอะไรขนาดนี้เนี่ยกล้องชัดมากนะครับเห็นถึงลำไส้เลยไหมเนี่ยตัวนี้สามารถวัดได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการระคายเคืองความแห้งการอักเสบไปจนถึงริ้วรอยจุดด่างดำฝ้าแล้วก็กระด้วยนะครับซึ่งอิงก็แอบถามคุณริชาร์ดไปเหมือนกันนะครับว่าจากส่วนผสมทั้งหมดที่วิจัยมาเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ไม่เห็นผล in vivo ที่ดีเขาก็ตอบด้วยเสียงท้อๆนะครับว่าเกิน 50% ซึ่งพอลองนึกดูนะส่วนผสมแต่ละตัววิจัย 7-8 ปีเป็นอย่างต่ำมีค่าใช้จ่ายในการวิจัยมหาศาลเลยนะครับเราก็ถึงจะเริ่มเข้าใจนะครับว่าทำไมส่วนผสมที่รอดแล้วก็ได้ขายในตลาดจริงๆเนี่ยถึงราคาแพงมาก My first question is what's the most expensive ingredient you've ever had to develop? I think that ceramides, some synthetic ceramides are one of the most expensive ingredients. Could you give an example of like why it's so expensive to develop? Synthesis is not easy to make. Process of obtention requires very, very specific chemistry and purification to be sure that we have the perfect one. How much, like a ballpark number, did you have to like invest in this entire project? Now you see that we have been investing a lot of different technologies, devices, and all of these technologies are, of course, costing a lot. Yes. Every small device could cost hundreds of thousand euros without any problem. Some can cost $500,000. What's like the most expensive machine that you had to purchase?
A couple of billions, the big blenders for the production. Those ones allow us to also save energy because with the same amount of energy, we are going to produce twice more than we used to produce. That save waste as well. So this is better also for the environmental input. Right, also for long-term costing. It is. What is your, some of your best-selling ingredients in your portfolio? The best seller of our ingredient is Matrixyl 3000. We were the first one to integrate peptides, identified peptides in cosmetics ingredients, and we are worldwide leader. Do you have any restrictions on brands that want to use Matrixyl but at a very low percentage dose? In that case, they won't be able to use this name because what we obtain as a result, you can see the result we obtain with pictures. They have been obtained with a percentage of use in that condition, using, for example, 3% of Matrixyl 3000. If you use less, you don't have the same results. So we don't want to lie to the customers. We want to tell to the customers, this is what we obtain in these conditions. What sort of brands do you usually sell to? Every brand? Yeah. You can think about the most famous one. Yeah, we work with all. Every different brands across the world. We are distributed by Croda across the world, work with every multinational companies. You are an interesting partner. You have a lot of different followers. Even if your brand for the moment is on the first steps, you might be a very big players in the future industry. This is all I wish to you. Thank you so much. And we are happy to participate to that development as well. So thank you.สิ่งหนึ่งที่อิงประทับใจมากๆของโรงงานนี้คืออะไรรู้ไหมทุกคนเขาเป็นโรงงาน zero waste นะครับหรือว่าไม่มีของเหลือทิ้งที่ออกไปสู่โลกภายนอกเลยเพราะว่าโรงงานนี้ตั้งอยู่ใจกลางทุ่งของเขานะครับเป็นทุ่งที่ปลูกพืชมากมายเลยนะครับแล้วก็ waste ทั้งหมดที่มาจากโรงงานพวกน้ำเหลือทิ้งพวกเวลาที่เขาสกัดสารต่างๆแล้วมันมีของเหลือจากตัวสารเขาก็จะเอามาเป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นน้ำให้กับทุ่งตรงข้างหลังโรงงานหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโรงงานที่มี impact ต่อสภาพแวดล้อมหรือว่าต่อโลกน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับนี่แหละทุกคนคือเหตุผลที่อิงเลือกสารจากบริษัทระดับโลกแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับ sustainability แล้วก็สภาพแวดล้อมของโลกแบบจริงๆแบบจริงๆทุกคนวันนี้ในทุกขั้นตอนเลยเขาจะพูดถึง waste management การลดทรัพยากรการลด carbon footprint ให้ได้มากที่สุดในทุกสเต็ปเลยรู้สึกว่าการที่เราได้พาร์ทเนอร์กับบริษัทแบบนี้มันโคตรจะตรงกับ DNA ของอิงกุเลยทุกคน จากที่ได้ทำงานกับโครด้ามานะครับสิ่งที่ทำให้อิงประทับใจมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือตอนที่คุณริชาร์ดพูดกับอิงว่าเขาค่อนข้างเลือกลูกค้านะไม่ได้ขายสารสกัดพวกนี้ให้กับทุกคนและถ้าทางแบรนด์ทำสูตรออกมาไม่ดีพอเขาก็จะไม่อนุญาตให้เราใช้ชื่อสารสกัดของเขาด้วยพอถามว่าทำไมถึงให้อิงกุใช้ชื่อนี้บนหน้ากล่องได้เนี่ยเขาก็ตอบมาว่าเพราะผลทดสอบของเราออกมาดีแล้วคุณริชาร์ดก็ขอบคุณดาวด้วยนะครับที่พยายามให้ความรู้วิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องกับผู้บริโภควันนี้เนี่ยอิงได้เห็นแววตาที่เป็นประกายของนักวิจัยโครด้าแต่ละคนตอนอธิบายงานของตัวเองแบบที่อิงก็เป็นเวลาที่พูดถึง product ตัวเองเหมือนกันทำให้อิงรู้เลยนะครับว่า skin care ตัวหนึ่งของอิงกุเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวอิงมากๆมันเป็นความหมกมุ่นมันเป็นความตั้งใจความทุ่มเทแล้วก็ passion มหาศาลเลยตั้งแต่ต้นน้ำจริงๆตอนนี้เนี่ยยิ่งทำให้อิงมีแรงบันดาลใจในการทำของดีๆออกมาขายนะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆทุกคนมากๆวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทางทีมโครด้ามากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเสมอที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนแบรนด์อิงกุนะครับขอบคุณที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย